ำเรียกร้อง Keychron K2 Retro คีย์บอร์ดสำหรับสาย Retro ขนาด 75% นั่นก็คือตัดนำแพดออกคีย์แคปมาในโทนสีขาวเบจตัดกับตัว Escape สีแดงตามสไตล์ของ Keychron และยังสามารถปรับระดับความสูงของคีย์บอร์ดได้ถึง 2 ระดับการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ทั้งหมด 3 device แล้วก็ตัว USB Type C รุ่นนี้เป็นแบบ non backlight ซึ่งสามารถใช้งานแบบไร้สายได้นานถึง 570 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 3,590 บาท ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ที่ปักตะกร้าไว้ได้เลยนะคะ